วัสดีครับทุกคนก็พบกับนาวันโนนนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการบินกันบ้างดีกว่านะครับในใครชอบเดินทางบ้างชอบบินไปนู่นไปนี่หรือว่าเดินทางไปที่นู่นที่นี่เพื่อเปิดโลกใหม่ๆหาสิ่งแปลกดูนะครับก็มนุษย์เรานะครับก็มีความฝันตั้งนานนะครับที่จะขึ้นบินบนท้องฟ้าให้ได้อย่างนกนะครับต้องขอบคุณซูเปอร์แมนนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจไม่ใช่นะครับต้องขอบคุณพี่น้องตระกูลไลท์นะครับที่คิดเป็นเครื่องบินขึ้นมานะครับรวมถึงคนอื่นๆด้วยครับที่ทำมาก่อนหน้านี้ครับสร้างเครื่องบินขึ้นมาแต่ไม่สำเร็จแต่ถึงไม่สำเร็จเนี่ยก็พยายามสร้างมาเรื่อยๆแล้วมันก็เป็นใบเบิกทางให้คนอื่นเนี่ยทำตามกันต่อมาจนสำเร็จในที่สุดนะครับจนทุกวันนี้เนี่ยเราก็มีทั้งเครื่องบินรบและเครื่องบินพลเรือนที่พาเราท่านๆเนี่ยไปสถานที่ที่ไกลสถานที่ที่บางทีอยู่ตรงข้ามโลกเลยนะครับเราก็ได้ไปผ่านเครื่องบินนะครับช่วงแรกเนี่ยการบินไม่สุขสบายเลยครับเครื่องเนี่ยเป็นรุ่นใบพัดช้าบินก็ไม่ค่อยจะเรียบคนสูบบุหรี่เต็มลำที่นั่งก็ปรับเองไม่ได้อาหารก็ไม่มีเสิร์ฟคือคิดง่ายๆครับเหมือนจะบินไปลบเลยคือคิดดูคนสูบบุหรี่กันเต็มเครื่องแล้วก็คุยขโมงโฉงเฉงแล้วก็นอนก็นอนไม่ได้เอนก็เอนไม่ได้อาหารก็ไม่มีโอ้ลำบากมากแล้วเดินทางนานอย่างปัจจุบันเดินทาง5 ชั่วโมงเนี่ยสมัยก่อนก็อาจจะมา12 ชั่วโมงอะไรเงี้ยคิดดูแล้วกันนะขนาดนั้นน่ะมันไม่มีความสุขเลยทีนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆครับว่าอาหารบนเครื่องบินเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยย่นระยะเวลาในการบินเนี่ยเยอะเลยนะครับเพราะว่าช่วงเวลาที่เรากินเนี่ยแล้วก็ดูปุยเมฆหรือแม้แต่ตอนกินเสร็จแล้วเนี่ยพอหนังท้องตึงเนี่ยหนังตาหย่อนเนี่ยก็ได้งีบหลับนะครับบางคนหลับจนเครื่องลงเลยก็มีนะครับคิดดูมันย่อเวลาไปขนาดไหนทีนี้อาหารบนเครื่องบินเนี่ยก็มีวิวัฒนาการมาทุกยุคทุกสมัยครับมีทั้งดีทั้งแย่มีทั้งยุคตกต่ำและยุคทองนะครับเราไปได้ดูกันเลยดีกว่าว่ามียุคไหนมาไงมั่งนะครับเริ่มตั้งแต่ปี1919หลังสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยต้องจารึกเลยว่าวันที่11 ตุลาคมนะครับเป็นวันแรกเลยที่สายการบินพลเรือนสายการบิน1นะครับบินจากปารีสไปลอนดอนได้มีการเสิร์ฟอาหารบนเครื่องบินเป็นครั้งแรกนะครับขณะนั้นเนี่ยยังเป็นเครื่องบินใบพัด2 ปีกอยู่เลยนะครับได้เสิร์ฟอาหารที่เรียกว่าแบบลันช์บ็อกซ์ก็คือเป็นกล่องมาให้ซึ่งข้างในเนี่ยมีแซนด์วิชแล้วก็ผลไม้เป็นชิ้นมาให้นะครับซึ่งไม่ได้แจกนะครับต้องซื้อในราคา3 ชิลลิ่งอันนี้ไม่ทราบจริงว่าราคาประมาณเท่าไหร่แต่ถ้าเทียบกับค่ากับเงินในตอนนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นอาหารบนเครื่องบินที่อาจจะแพงกว่าราคาของอาหารที่ขายอยู่บนพื้นดินอยู่พอสมควรประมาณนี้นะครับเป็นศตวรรษเลยหรือว่าเป็น10 ปีเลยครับบนเครื่องบินเนี่ยก็เสิร์ฟเป็นลันช์บ็อกซ์นะครับก็คือมีแซนด์วิชเย็นๆมาให้กินพอประทังหิวบางสายการบินก็อาจจะเป็นไก่ทอดแต่ก็เหมือนเดิมครับเป็นไก่ทอดโดยทอดมาแล้วเย็นๆชืดๆอะไรเงี้ยจนในปี1928เนี่ยก็มีสายบินที่ชื่อว่าลุฟแทนซ่าซึ่งเป็นสายการบินจากเยอรมันนะครับก็ได้เสิร์ฟอาหารร้อนๆเป็นครั้งแรกนะครับจากเบอร์ลินไปปารีสโดยอาหารเนี่ยถูกทำมาก่อนนะครับใส่ในกล่องเก็บความร้อนขึ้นมาบนเครื่องบินซึ่งต่อมาเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลายสายการบินนะครับอยากจะเสิร์ฟอาหารสไตล์สมัยใหม่นะครับเพราะว่าถึงแม้จะเก็บความร้อนได้เนี่ยแต่เป็นไฟไกลเนี่ยมันก็เย็นอยู่ดีถูกไหมครับแล้วจะอุ่นบนอาหารบนเครื่องเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยนี้ครับที่มันมีเตาอุ่นเลยสมัยก่อนเนี่ยมันใช้เตาอบนะครับมันยังไม่มีไมโครเวฟนะครับมันใหญ่มากนะครับซึ่งสายบินมันสมัยนั้นมันก็ทำไม่ได้อะต้องรอจนถึงปี1930นู่นนะครับจึงมีสายการบินแพนอเมริกันแอร์ไลน์นะครับก็ของอเมริกาเนี่ยได้ติดครัวลงไปในเครื่องบินของเขาเลยครับเป็นเครื่องรุ่นใหม่ครับมีพื้นที่เยอะก็เลยติดครัวไปเลยซึ่งตอนนี้ก็ไม่ใช่อุ่นอาหารแล้วครับแต่ปรุงอาหารบนเครื่องบินได้เลยนะครับถึงขนาดสร้างห้องรับประทานอาหารบนเครื่องบินเลยนะครับมีโต๊ะมีผ้าปูมีบริกรเหมือนในภัตตาคารหรูๆเลยคิดภาพไม่ออกเหมือนกันครับก็ดูภาพไปประมาณนี้ครับแต่ตัวผมเองก็ไม่คิดมันจะโหขนาดนั้นเลยนะครับต่อมาก็สายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์ซึ่งเป็นคู่แข่งของแพนแอมนะครับก็ติดตั้งครัวบ้างนะครับทำให้สามารถเสิร์ฟไก่ทอด
ร้อนๆแล้วก็ไข่คนใหม่ๆไข่คนนี่คือไข่ออมเล็ตนะครับไข่ออมเล็ตบนอาหารบนเครื่องบินเลยแล้วก็โปรโมทว่าอาหารของพวกเขาเนี่ยทำจากวัตถุดิบที่ใหม่และสดนะครับปรุงสดๆต่อมาในปี 1936 เนี่ยก็เป็น United Airlines เจ้าเดิมเนี่ยก็ได้พลิกประวัติศาสตร์การอาหารบนเครื่องบินครั้งยิ่งใหญ่เลยโดยการเปิดครัวสายการบินแห่งแรกที่โอ๊กแลนด์แคลิฟอร์เนียนะครับบอกมาก่อนว่าก่อนหน้านี้การที่จะเอาอาหารไปเสิร์ฟบนเครื่องบินเนี่ยยังไม่มีครัวของสายการบินนะครับยังเป็นการที่แบบว่าทางสายการบินก็ไปจ้างร้านอาหารท้องถิ่นนะครับให้ทำเป็นเซตมาแล้วก็เอาขึ้นมาบนเครื่องอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่สะดวก2ก็คือเดินทางด้วยอะไรด้วยนะครับมันทำให้เสียเวลาเขาเลยคิดเป็นครัวแบบครัวจากที่สายการบินเลยนะครับแล้วก็มีคอนเซปต์ที่ว่าใช้เชฟที่มีชื่อเสียงในขณะนั้นเนี่ยจากพัฒนาการใหญ่ๆเนี่ยมาคิดค้นเมนูนะครับแล้วก็ให้เอามาเสิร์ฟบนเครื่องบินดังนั้นมาก็สายการบินอื่นก็เริ่มทำตามครับเปิดครัวตัวเองบ้างนู่นนี่นั่นบ้างแต่มีอาหารมากมายหลายอย่างนะครับสายการบินยุโรปบางรายเนี่ยถึงขนาดเสิร์ฟกุ้งล็อบสเตอร์บนเครื่องบินเลยนะครับคือสมัยนั้นคืออลังการไม่เหมือนสมัยนี้เพราะว่าเขาก็แข่งกันเพื่อหาลูกค้าอะไรเงี้ยครับต่อมาเทคโนโลยีก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับจนประมาณสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยบริษัทของวิลเลียมแม็กซันก็ได้ผลิตเตาอบแบบใหม่ที่สามารถอุ่นของได้ไวขึ้นแล้วก็ใส่ของจำนวนมากเข้าไปอุ่นในครั้งเดียวได้นะครับทำให้เกิดเป็น Maxon Sky Plate หรือพูดง่ายๆบ้านเราก็เมนูเหมือนเมนูในร้านสะดวกซื้อครับเป็นเมนูที่ทำมากึ่งสุกแล้วแต่ว่าเอามาอุ่นดังนั้นมาครับหลังจบสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยแอนแอมก็ได้เอาเจ้าตัวอบเนี่ยมาทยอยติดบนเครื่องบินของพวกเขานะครับทำให้การเสิร์ฟอาหารบนเครื่องบินเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยเร็วด้วยง่ายด้วยยุคนั้นเนี่ยพนักงานบนเครื่องบินส่วนมากครับจะเป็นสาวๆเนื่องจากผู้ชายเนี่ยถูกเกณฑ์ไปรบและส่วนใหญ่ผู้โดยสารก็มักเป็นนักธุรกิจผู้ชายดังนั้นก็มักจะมีการเน้นการเสิร์ฟโดยสาวๆหน้าตาดีซึ่งเป็นที่นิยมถึงขนาดบางสายการบินเนี่ยรับแต่ผู้หญิงเลยครับไม่เอาผู้ชายเลยในยุคช่วงปี 30 ถึง 40 เนี่ยจะรับผู้หญิงที่เคยทำงานเป็นพนักงานพยาบาลมาก่อนนะครับเพราะเชื่อว่าน่าจะฝึกมาเป็นอย่างดีแล้วก็ดูแลคนจำนวนมากได้นะครับจนมาในช่วงปี 50 เนี่ยทางสายการบินเนี่ยก็เริ่มมีการเทรนพนักงานของตัวเองเลยก่อนหน้านี้คือรับสมัครไม่มีการเทรนเพราะช่วงปี 50 เนี่ยก็เริ่มมีการเทรนแล้วนะครับแล้วก็มีการออกโฆษณาต่างๆนานาว่าเป็นพนักงานของสายการบินดีนะดีอย่างงู้นอย่างนี้จนสาวยุคนั้นน่ะล้วนแบบอยากทำงานสายการบินทั้งนั้นเลยหลายสายก็มีการโปรโมทสาวตัวเองกันแบบดุเดือดนะครับว่าสายการบินตัวเองดีอย่างนี้ดีอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยมีการจัดเป็นทีมนะครับจัดเป็นทีมอย่างเช่นถ้าบินไปปารีสเนี่ยแอร์บนเครื่องก็จะแต่งตัวเป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะครับเสิร์ฟอาหารฝรั่งเศสเปิดเพลงฝรั่งเศสไปญี่ปุ่นก็ใส่ชุดกิโมโนเสิร์ฟอาหารญี่ปุ่นเปิดเพลงญี่ปุ่นไปที่ไหนก็จะแต่งเป็นธีมสไตล์นั้นอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบเหมือนกับเข้ากับธีมอะไรเงี้ยครับหรืออย่างบางสายการบินเนี่ยก็จัดเที่ยวบินที่มีเฉพาะผู้ชายครับไม่อนุญาตให้ผู้หญิงขึ้นเครื่องในสายการบินนั้นและจะมีพนักงานบนเครื่องบินเนี่ยเป็นสาวล้วนๆนะครับทำบรรยากาศให้เหมือนกับอยู่ในคลับครับผู้โดยสารเนี่ยก็จะสูบบุหรี่หรือซิก้าแบบสบายแล้วก็ดื่มไปด้วยนะครับสุดท้ายก็จะเอนจอยกับสเต็กแบบฟูลคอร์สนะครับก็คือจากเชฟระดับโลกเลยคือทำเป็นแบบเหมือนกับอยู่ในคลับเลยอย่างนั้นนะครับยังเห็นว่าทุกสายการบินเนี่ยแข่งกันดูเดือดเต็มที่จริงๆครับเพื่อดึงดูดลูกค้ากระเป๋าหนักในสมัยนั้นก็คือนักธุรกิจเนี่ยให้เป็นเจ้าประจำของตัวเองนะครับจนมาช่วงปี50 ถึง 60นะครับ50 ถึง 60นะครับนอกจากอาหารแล้วเนี่ยก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับอย่างเช่นเก้าอี้เนี่ยสามารถเป็นที่นอนได้เอนได้นะครับอาหารเองเนี่ยก็เริ่มใช้ตู้เคลื่อนที่ไปยังผู้โดยสารและหั่นให้กินกันสดๆเลยครับสมมติเป็นสตูเนื้อมาเนี่ยก็เข็นไปตามที่เลยแล้วก็ใครจะเอาชิ้นไหนตั้งไหนเอาเยอะเอาน้อยก็หั่นให้ตรงนั้นเลยหรือมี lobster หรือขาปูมาให้เลือกด้วยก็มีนะครับคือหรูมากตอนนั้นอย่างสายการบิน Scandinavian Airlines เนี่ยก็นำเสนออาหารสไตล์ Scandinavian Buffet นะครับซึ่งยกเอาขาแฮมทั้งหาเนี่ยมาเสิร์ฟนะครับแล้วก็เชิญให้กินไปเรื่อยคือใครหมดก็เรียกเติมได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็
มีเครื่องดื่มให้กินหลากหลายเรียกว่าเป็นยุคทองของสายการบินยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับโอ้โหใครขึ้นสายการบินไหนนี่ก็จะเจอแบบนี้ตลอดใครก็อยากไปนะครับมาถึงช่วงปลายยุค50สู่ช่วง60เนี่ยก็จะเป็นการมาของเครื่องบินเจ็ตนะครับทำให้การบินเนี่ยรวดเร็วขึ้นถึงที่หมายเร็วขึ้นจะเสิร์ฟอาหารแบบหรูหรามีขั้นตอนแบบเก่าเนี่ยก็ทำไม่ได้แล้วเพราะว่าด้วยความที่เร็วขึ้นนะครับกว่าจะเสิร์ฟกว่าอะไรกว่าจะยกมาเนี่ยบางทีไม่ทันแล้วก็การใช้แก้วใช้ช้อนที่เป็นแบบหรูๆเนี่ยก็ต้องถูกเปลี่ยนเป็นพลาสติกเพื่ออะไรเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ใช้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องมานั่งทำความสะอาดอีกไม่งั้นมันก็ไม่ทันนะครับเพราะว่ากว่าจะเก็บรูปลงไปกว่าจะเอาไปเข้าโรงงานกว่าจะล้างกว่าจะทำความยุ่งยากครับเขาก็เลยใช้แบบใช้ทิ้งเลยดีกว่าอาหารก็เหมือนกันก็ต้องเป็นอาหารที่ปรุงสำเร็จมาเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ลดความหลากหลายลงจากที่เคยเสิร์ฟเที่ยวหนึ่งอาจจะเสิร์ฟทิ้ง6-7 รอบอะไรเงี้ยก็ลดลงนะครับเสิร์ฟเร็วขึ้นทำให้ช่วงนี้หลายคนก็เริ่มบ่นว่าจืดชืดและไม่อร่อยแน่นอนครับเคยกินมาแบบอย่างบางคนเนี่ยบินบ่อยเคยกินแบบโอ้โหอย่างหรูเลยนู่นนี่นั่นแล้วมาเจออย่างนี้เข้าไปครับปุ๊บก็เฟลถูกไหมครับแล้วก็ช่วงนี้เองครับก็มีการแบ่งแยกเป็นประเภทก็คือโดยสารแบบธรรมดากับ First Class นะครับและในปี 1958 เนี่ยสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศก็ได้เข้ามีบทบาทสำคัญในการกำหนดให้ผู้โดยสารขั้นธรรมดาเนี่ยรับเป็นแค่แซนด์วิชเท่านั้นนะครับเท่ากับเป็นการจบยุคทองของอาหารบนเครื่องบินอย่างแท้จริงแต่นี่ก็ไม่รวมผู้โดยสารชั้น First Class นะครับที่ได้รับอาหารชั้นเลิศมาจนถึงทุกวันนี้อย่างพวกเรารู้กันนะครับก็เป็นไงบ้างครับกับวิวัฒนาการอาหารบนเครื่องบินส่วนตัวผมเองเนี่ยเคยนั่งแบบกรุ๊ปครั้งหนึ่งครับเพื่อไปงานเทศกาลดนตรีที่สิงคโปร์ที่ชื่อว่างานซุกเอานะครับแล้วผู้จัดเนี่ยก็จะเรียกว่าเหมาลำไหมก็ไม่เชิงเหมาลำก็คือเขาก็คนเยอะพอที่จะให้ทั้งลำเนี่ยมันคือคนที่ไปงานทั้งลำเขาก็มีสิทธิในการที่จะขออย่างอื่นเพิ่มเขาขอให้ในไฟนั้นนะครับจัดเป็นบุฟเฟ่เบียร์เลยคือเสิร์ฟตลอดไม่อั้นนะครับแล้วก็เปิดเพลงสไตล์ EDM นะครับแล้วรวมถึงหลีไฟสลัวบนเครื่องบินนะครับทำให้แบบโอ้สนุกสนานมากคนก็เดินไปเดินมารู้จักกันครับก็ทักทายกันเดินไปเดินมาครับแต่เสียดายที่เวลามันน้อยครับประมาณ2 ชั่วโมงคือถ้าระยะสักบินไปไกลกว่านี้ก็คงสนุกกว่านี้ครับแล้วเพื่อนๆนะครับมีประสบการณ์อะไรทั้งประทับใจและไม่ประทับใจในการบินบ้างครับเล่าเพื่อนๆฟังกันได้นะครับขอเดียวอย่าเอ่ยชื่อสายการบินหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Hope you guys enjoy my show. Respect from KKB